สวัสดีทุกท่านค่ะแม่แต่ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสอนถักตะกร้าโครเชต์เชือกร่มนะคะในคลิปนี้เป็นพาร์ทของการสอนการถักโครงตะกร้าแบบเกลียวนะคะการถักโครงตะกร้าแบบเกลียวก็จะถักในส่วนของตรงนี้นะคะเป็นบริเวณตรงที่จับของตะกร้าถักแบบเกลียวก็จะทำให้ตะกร้าเชือกร่มเราดูมีความสวยงามนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราตัดไหมมาความยาว10เท่าของบริเวณนี้นะคะก็จะวัดออกมาแบบนี้คือ1เท่านะคะเราก็วัด1 2 3 4 5ได้5เท่าแล้วเราก็ทบนะคะทบแล้วก็ตัดออกมาเราก็จะได้ความยาว10เท่านะคะ จากนั้นวิธีการถักนะคะ ถ้าใครเรียนในพาร์ทของการถักแบบแบนมาแล้ว วิธีการถักแบบเกลียวจะคล้ายกันเลยเพียงแต่เราจะไม่พาดไหมสลับด้านไปมานะคะเดี๋ยวแม่แต่ทำให้ดูเลยนะคะเราก็นำไหมมาสวมเข้าไปแบบนี้แบ่งครึ่งโดยการจับตรงนี้ให้เท่ากันนะคะแล้วก็ดึงมาตรงนี้จะอยู่กึ่งกลางพอดีให้เราใช้ปลายนิ้วกลางกดไว้นะคะจากนั้นให้เราเลือกด้านที่เราจะพาดไหมไปนะคะจำให้ได้ว่าเราพาดด้านไหนเพราะว่าเราจะพาดในด้านเดียวตลอดนะคะเสร็จแล้ววิธีการลอดไหมก็ลอดมาเหมือนกันนะคะให้อยู่ด้านบนไหมแล้วก็สอดมาใต้ลวดให้โผล่ตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงไหมทั้งสองฝั่งเหมือนกับการถักแบบแบนเลยนะคะเพียงแต่ว่าในการทำขั้นต่อไปเราจะพาดไหมฝั่งเดิมค่ะแล้วก็จะดึงทั้งสองฝั่งนะคะก็จะทำซ้ำแบบเดิมเลยค่ะพาดไหมฝั่งเดิมนะคะตรงนี้แม่แต่ก็จะกดไว้ในช่วงแรกๆเพื่อฟิกตำแหน่งนะคะเพื่อไม่ให้เขาหมุนไปตามแรงที่เราดึงนะคะกดไว้ทำได้สัก4หรือ5เส้นก็สามารถปล่อยได้แล้วนะคะตรงนี้เขาจะเริ่มบิดเกลียวของเขาเองนะคะเราก็พาดในด้านเดียวแล้วก็ถักไปเรื่อยๆนะคะตรงนี้เขาจะบิดเกลียวไปของเขาเองเราก็ไม่ต้องไปฝืนนะคะถ้าด้านหน้าไม่อยู่ในด้านที่เราถนัดเราก็จับด้านล่างบิดจับบิดไปด้วยก็ได้หรือปล่อยให้เขาบิดเองก็ได้แบบนี้นะคะเราก็พาดไหมไปฝั่งเดียวได้เลยแล้วเขาก็จะหมุนเกลียวไปเองตามธรรมชาติของลายนี้นะคะ
ตรงนี้นะคะเกลียวเราจะสามารถทำให้เป็นเกลียวถี่ๆก็ได้ หรือว่าจะบิดให้เป็นเกลียวห่างๆก็ได้แล้วแต่ที่เราชอบเลยนะคะเราก็สามารถมาปรับความถี่ของเกลียวตรงนี้ได้นะคะก็แล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราชอบเกลียวห่างหรือเกลียวถี่นะคะก็จับบิดได้เลยตามใจชอบเลยค่ะจากนั้นวิธีการจบทำยังไงเหมือนตรงนี้นะคะวิธีการจบตรงนี้เราจะพันกลมๆขึ้นมาเพื่อที่เวลาเราถักแบบแบนตรงที่จับเราจะถักแบบแบนเลยมาเพื่อมาโคเวอร์ตรงนี้ไว้นะคะการถักกลมแล้วก็พันหมุนต่อไปได้เลยนะคะก็นำปลายเชือกที่เหลือพันหมุนต่อขึ้นมาค่ะก็ตรงปลายก็ผูกมัดไว้นิดนึงนะคะจากนั้นก็จะใช้ไฟแช็กลนตรงนี้แล้วก็กดติดกับปลายชิ้นงานนะคะส่วนปลายที่เป็นส่วนเกินตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปแล้วก็ลนปลายไหมนะคะตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จ2ซี่นี้แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปทำอีก2ซี่นี้ให้ครบแล้วไปเจอกันในคลิปหน้ากับวิธีการพันแบบกลมตรงนี้นะคะ